channel นังกันเล่นซาลุงลมนักทั้งปีกันไงแกมาคอมเมนต์โชทักกูท่า Grace ที่จงCHINLADY ที่จงเอาโคกเสอีก YouTube channel นักกันเล่นซาลุงลมนักทั้งปีกันไงตัวนี้กันตัวดิ่งมีโชPapaya salad Papaya salad ที่ก็อวดง่ายอีกแกมาจงนี่ก็ดูดิ่งเต็นกับตัวด้านที่เขาเวจาตัวจานตัวนี้เห็นวิดีโอมาจะให้สเปซไลท์จนวิดีโอก็เป็นหลักฐานมีเสตัวนี้ก็ไปดิ่งมีแต่เห็นตั้งไงล่ะบิ๊กอินที่ก็เห็นแกมาจงนี่ก็เอเบลลงมีอะไรไงมี Salmon Papaya Salmon นั่นที่มีค่ะมาก็เห็น Salmon จงการไปดิ่งกันที่มาดีจนPapaya salad ที่อยากโทษจำจากกรอดมี fried chicken จงการ KFC จงกันในชีมาค่ะตั้มปินที่ก็เห็นนำมาให้ตัวที่ดิ่งอินติมลำนักกันไงจ้ากับวิดีโอนั่งก็ subscribe เราเสร็จจนเราก็ subscribe เทวุฒิจังฝากกันเป็นนนฮะมันจะติดจนlike และ share จงอ่ะลาที่มีเทจงค่ะที่ก็เห็นบ่มให้กันเป็นดุนฮะประคัดนักบิกกับตัวดิ่งนี้จะก็เห็นready เต็มกระเทียมดิจังหาgarlic ได้ดิมlong bean มาทักค่ะ fresh มีกันในเราจาก frozen มีก็เห็น lime ประคัดตีลงก็ไงนาเบลตินอาจารย์เขาลาดจากกรอดอารมณ์ตัวนี้กับ papaya กับตำตัวไปกับทีมเราแล้วน้ำมันนี่นั่นดูนิ่งเตอินนั่นนี่ไปโคอีกับ papaya salad เห็น MSG เตอชูมุขตำเดียวชูมุขเตค่ะกับไปต้นจนก็เห็นpapaya ก็เห็นไก่ตัวเจียดิจังมีเซมจนตัวนี้ก็ตัวดิ่งนี้จูซอสก็ไปดิ่งนี้จูมีซอสซิสละพุ่นนี้ซอสก็มันตัวนี้มาซอสเตก็ไงเดียวสิจ่าคันมาซอสเตก็มันละได้นังมันนี่นดูสิเสียจนนดูมี papaya ซอสปกค่ะสิเสียจะ flavor แค่นตับอินดูมีสิเสียจนนไปโคเขาแกจูชุ่มมีก็ดูตกเราซอสค่ะ papaya ซอสค่ะตั้มปีก็ try ไปชุ่มมีซอสค่ะก็ดูเราจะจะมาซอสเตเห็มอัลนอนเตนจ่าคันมาคัดค่ะไก่เต็มมีไก่ตัวนี้ไปดิ่งนะเต็มลำหนักไงมีเซมจนกับ papaya salad อาคทอดตร์คุณนักชัวบิ๊กอินที่การเห็นงับปีมีเห็นงับปีเยเสบัวเต็มมีงับปีเยเสอาหารนับไปจงอาทวีที่เชื่อมนับเป็นกันจะอาฟีงับปีแต่ตักข้ากันไปที่การเห็นอาหารที่ลงไปที่ขนมติงเป็นมีที่การดูการเห็นsalted crab ที่มีจงที่ไปโคตรเชื่อมเสมมา salted crab ที่เอาอวดเรามีนั้นส่วนสิจะจนไปหาวตุกเลี้ยมเราลองจะทุ่มปะทุ่มมีขนาดอวดตุกเราสิจะจนไปตุกหาวเลี้ยมเราใครมาข้าจะต้องเปิดเตะวันกระทบตาเดี๋ยวเวจ้าข้าต้องเปิดเตะลงกับไปเลยมากับข้าสละมีซุ่มฮีไก่จอกมีเซเอเชียนดอร่าและนั่นดูสิเสียจนมันตุกซุ่มกันปีนึงไงเราจะซุ่มฟาร์มีเตะขันใจแต่ตัวโคสิติเสียจนซอสปอร์กเตะซุ่มขันนับพอมนาลายมากับขันเคียนกันปีชงกับพับพายค่ะซอสขันนั่นแหละแล้วมาจุดที่จนมิกซ์ตาโจลามาลงจากงาไปที่เทียมซุ่มกันปีแทงขันอาหารเลี้ยงเราจะมีเตะจงขับเชียมก็ดูประคัดนักปีไก่ตัวก็ดูมีจุดใจด่าสิติเสียจนกันเห็นgarlic ไปกับวันดูกับวิดีโอค่ะต้องเปิดเตะกับวันชุบตร์เดาลาเลยมา garlic ค่ะกับวันมา garlic ค่ะกับวันไปดีคันก็เห็นมาทักค่ะไปมาดีคันก็เห็นไปดีไปดีละซอสข้ากันไปละตัวนี้จะซอสตำนนเต็งกระดูกจ้าคันซอสข้าตำนนเต็งกันไปละกระตาตุกแทงแล้วนังมาตรงนั้นแค่นพับพายนี่คันในลาเลยเต้ซอสเค็มเค็มสลัดมาซอสมาดิจนการเห็นบัวติดกระติมิเตค่ะกับไปละมามันนะคะโทตุกจังตุกจาคันชุมุค่ะต้องไปเตียงกับไปไลไปนดูเราต้องไปเลี้ยงแล้วน้องมานี่นดูมีปอกไปขอสักรอบยังไงนี้ไปไล
cái papaya có ordan cho ama asos long kha tompal te khi ban icho deuh se te khin tompal te khi ka cho papaya ka pai hlana ma chu di cha dang dang ka pai tam ka pai hlana khan arong to asos a thot nuwa khan adang kam ban pai zonga ka thot pi chi cha cha sos kha pi nga ya khan ka ro le ma ka hen ka ban cho thu ma na le ma ka khan avan tho chang lai avan i mix deuh avan icho deuh chang ka ban ti khan e ka hen salmon le kan papaya ka ban pai na la mo Maka kasala, madi chon kahen salmon. Madi kan kahen papaya.ประจำอยู่อันจะได้ปล่อยกันขาดช็อกแล้วโซ่กำลังเอ็นหาละเอ็นเข้าไหลแล้วดีลักเต็มหนาเต็มได้ปะนี่ให้เขาสวยอามาตัดทายปนนั่นเองเป็นตึกโซ่เป็นเอ็นหาอะไรจูมาลองแต่มันมาลองเป็นเอ็นหาละมั้งว้าวข้าวโพดหนึ่งจานนั่น try ไปชิมฮาว
so our side can be eaten. Our side put on papaya salad. Proba. Ta lo som sahabat så.
Hello guys. Nang kazau chalong lang tampi ka ngai makir ka sala ko kim ngai tang. An mo kan tong chan te na lai. Thank you for watching. Bye.